หนังสือลัทธิโยคีและมายาศาสตร์ของพลตรีหลวงวิจิตรวาทการให้เสียงอ่านโดยสราวุธชัยดีบทที่ 4 กระแสในตัวคนในลัทธิโยคีบทที่ 1 ถึงที่ 3ได้กล่าวถึงส่วนประกอบของคนมาพอสมควรแล้วและต่อไปนี้จะได้กล่าวถึงกระแสในตัวคนซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในลัทธิโยคีต่อไปเรื่องกระแสในตัวคนนั้นเป็นสิ่งที่น่ารู้อันหนึ่งในวิชาลึกลับและเป็นสิ่งซึ่งตำราอันกล่าวถึงวิชาลึกลับของชนทุกชาติทุกภาษาต้องอ้างถึงเสมอแต่ก็มีความเข้าใจผิดในเรื่องนี้กันอยู่มากในชั้นต้นเราจะต้องเข้าใจว่ากระแสในตัวคนเป็นสิ่งที่อาจแลเห็นได้แต่จะต้องอยู่ในลักษณะอันใดอันหนึ่งใน2ประการนี้คือถ้าเป็นกระแสในตัวคนที่ไม่มีอำนาจในวิชาลึกลับจริงๆคือถ้าเป็นกระแสของคนธรรมดาแล้วผู้ที่จะแลเห็นในกระแสนั้นได้จะต้องเป็นผู้ที่บรรลุวิชาลึกลับในชั้นสูงพอสมควรแต่ถ้าเป็นกระแสในตัวคนที่มีอำนาจคือคนที่บรรลุวิชาลึกลับในชั้นสูงแล้วแม้คนธรรมดาก็อาจเห็นได้ถ้าผู้ที่เป็นเจ้าของกระแสนั้นต้องการให้เห็นส่วนร่างกายในตัวมนุษย์ทั้ง7ส่วนที่กล่าวข้างต้นนั้นทุกๆส่วนย่อมมีกระแสสำหรับตนกระแสอันนี้เกิดจากกำลังอันมีในส่วนนั้นแม้ในส่วนที่หยาบที่สุดคือร่างกายธรรมดาก็ย่อมมีกระแสซึ่งแสดงให้เห็นว่าร่างกายของบุคคลนั้นๆมีอนามัยดีเพียงไรอันที่จริงแม้ในตาธรรมดาของเราก็เกือบจะสังเกตเห็นได้เช่นคนที่ร่างกายสมบูรณ์ปราศจากความทุกข์ร้อนเราก็เห็นความแจ่มใสซึ่งเราเรียกว่ามีสง่าราศีในบางคราวมนุษย์ได้เห็นความอัศจรรย์ของปูชนียสถานบางแห่งที่ส่องแสงรุ่งโรจน์ซึ่งในลัทธิโยคีเขาอธิบายว่ากระแสของวิญญาณกล่าวคือถ้าไม่ใช่วิญญาณของผู้ศักดิ์สิทธิ์เจ้าของปูชนียสถานนั้นก็ต้องเป็นกระแสวิญญาณของผู้อื่นที่มาประชุมกันนมัสการปูชนียสถานในลัทธิโยคีเขาอธิบายยิ่งกว่านั้นคือว่าสำหรับผู้ที่สำเร็จวิชาอันนี้แล้วย่อมแลเห็นกระแสทุกๆอันของมนุษย์ทุกๆคนคือวิญญาณทุกๆดวงและข้อความต่อไปนี้เป็นคำอธิบายเรื่องกระแสซึ่งเขาอ้างว่าได้เห็นจากในตาของผู้ที่สำเร็จวิชาโยคีซึ่งเป็นข้อที่น่าฟังอยู่บ้างกระแสของร่างกายนั้นในว่าออกมาจากตัวคนได้ถึง2หรือ3ฟุตเป็นรูปไข่วงเล็บเปิดตามรูปตัวคนวงเล็บปิดและไม่มีสีหรือถ้ามีก็เป็นสีฟ้าอย่างจางๆเหมือนสีน้ำทะเลและกระแสนี้ออกเป็นสายๆตามขุมขนถ้าหากเป็นคนมีอนามัยดีสายของกระแสนี้ก็จะตั้งตรงหรือพุ่งตรงไปตามรูปถ้าอนามัยไม่ดีกระแสนั้นก็ตกมีลักษณะเหมือนขนสัตว์กระแสของเจตพูดหรือกายทิพนั้นมีลักษณะเป็นหมอกควันซึ่งอาจหายไปและกลับมีขึ้นมาใหม่ได้โดยง่ายในขณะที่เจตพูดหรือกายทิพย์อยู่ในร่างกายนั้นกระแสของกายทิพย์เป็นสิ่งที่แลเห็นได้ยากต่อเมื่อกายทิพย์ออกจากร่างกายธรรมดาไปอยู่โดยลำพังซึ่งอาจเห็นกระแสของกายทิพย์ได้ชัดเจนผู้ที่เคยเห็นกายทิพย์หรือที่เรียกว่าถูกผีหลอกก็มักจะได้แลเห็นรูปอยู่ภายในหมอกควันเสมอบางทีแลไม่เห็นกายทิพย์เห็นแต่เพียงกระแสเป็นหมอกควันคล้ายไอน้ำเท่านั้นก็ได้กระแสของปราณนั้นมีลักษณะเป็นกระแสไฟฟ้าโดยตรงแต่กระแสของปราณมีทางออกมากที่สุดอยู่2ทางคือทางตากับทางปลายนิ้วมือและเป็นกระแสที่จะถ่ายให้กันได้เช่นถ่ายจากตัวคนที่มีอนามัยดีเข้าไปสู่ตัวคนที่มีอนามัยไม่ดีและในเรื่องนี้เองที่ลัทธิโยคีและวิชาลึกลับทั้งหลายเขาสอนวิธีรักษาโรคด้วยกระแสของปราณกระแสของสัญญานั้นมีสีต่างๆหลายอย่างตามความรู้สึกของคนในขณะที่คนนอนหลับซึ่งเป็นเวลาที่สัญญาหยุดพักกระแสของสัญญามีสีแดงอย่างมัวๆแต่พอตื่นขึ้นก็มีสีไปต่างๆสุดแต่อารมณ์ของบุคคลในเวลานั้นๆเวลาโกรธจัดทำให้กระแสเป็นสีแดงเข้มเวลารักทำให้กระแสเป็นสีแดงอ่อนๆเวลาเศร้าโศกโทมนัสทำให้กระแสกลายเป็นสีเทาเวลาภาคภูมิใจหรือมีความมักใหญ่ไฟสูงใดๆเกิดขึ้นทำให้กระแสเป็นสีส้มเวลาเกิดความเลื่อมใสในศาสนาทำให้กระแสเป็นสีน้ำเงินอ่อนๆกระแสเหล่านี้จะมีมากหรือน้อยอ่อนหรือแรงเพียงไรก็สุดแต่ความรู้สึกจะมีมากน้อยเพียงไรและเนื่องจากเหตุนี้เขาจึงอ้างได้ว่าผู้สำเร็จวิชาลึกลับย่อมจะทราบทันทีว่าใครมีอะไรอยู่ในใจเราได้ทราบมาข้างต้นแล้วว่าลำพังแต่สัญญาอย่างเดียวความรู้สึกก็รุนแรงโดยไม่มีอะไรคมและมักจะชักจูงให้หันไปในทางที่ชั่ว
มนุษย์จะขึ้นถึงขั้นเป็นมนุษย์ได้จะต้องมีปัญญาคอยช่วยความรู้สึกอันรุนแรงและชักนำไปในทางที่ถูกด้วยเหตุนี้กระแสของปัญญาจึงมีอำนาจสองประการคือมีอำนาจทำให้กระแสของสัญญาที่ขุ่นมัวนั้นผ่องใสขึ้นประการหนึ่งอีกประการหนึ่งมีกระแสของตัวเองซึ่งในว่าเป็นสีทองและกระแสของปัญญาที่มีอยู่เพียงตอนศีรษะจนถึงไหล่สำหรับคนที่มีปัญญาสูงกระแสของปัญญาซึ่งเป็นสีทองนั้นก็มีประกายสีน้ำเงินอยู่ตอนปลายกระแสส่วนกระแสของดวงจิตอันเป็นกระแสที่สำคัญที่สุดนั้นในว่าเป็นสีเหลืองอ่อนในขณะใดที่คนเราคิดอะไรมากกระแสอันนั้นก็ยิ่งแรงขึ้นและเป็นประกายกระแสดวงจิตเป็นสิ่งที่รูปร่างไม่แน่นอนสุดแต่ดวงจิตจะบังคับให้หันไปทางไหนก็พุ่งไปทางนั้นในที่สุดกระแสของวิญญาณในว่าเป็นสีขาวบริสุทธิ์ในเรื่องกระแสในตัวคนที่เราอ่านมาแต่ต้นจนบัดนี้ถ้าดูแต่เผินๆก็ดูเป็นของเหลวไหลปราศจากความจริงและดูไม่มีประโยชน์อะไรที่จะรู้แต่ถ้าเราจะตรวจดูโดยละเอียดแล้วเราจะเห็นได้ว่าที่จริงเรื่องกระแสไม่ใช่เรื่องเหลวไหลทีเดียวและคำอธิบายในเรื่องกระแสที่เราอ่านมาข้างต้นนั้นก็มีประโยชน์อยู่บ้างดังจะได้กล่าวมาเป็นข้อๆต่อไปนี้ 1. ถึงแม้ว่ากระแสเหล่านี้เราจะเห็นด้วยตาธรรมดาไม่ได้ก็ดีบุคคลที่มีกระแสก็ดีเราก็อาจแลเห็นแปลกกับคนอื่นคนที่สมบูรณ์พูนสุขย่อมมีอะไรอย่างหนึ่งซึ่งทำให้เราแลเห็นบุคคลผู้นั้นมีความเด่นกว่าคนอื่นซึ่งเราเรียกว่ามีสง่าราศีถ้าบุคคลผู้ใดถึงแม้จะมีอนามัยดีแต่มีความทุกข์ร้อนอันใดอยู่ในใจเราก็แลเห็นผู้นั้นมัวหมองหาสง่าราศีอันใดมิได้ถึงแม้ผู้นั้นจะพยายามทำความร่าเริงสนุกสนานเพียงไรก็ดี 2. แต่กระแสตามที่เราจะพึงสังเกตเห็นตามธรรมดานั้นบางทีก็ทำให้เราเข้าใจผิดไปได้บ้างเพราะมีกระแสบางอันที่แรงและข่มกระแสอื่นเช่นคนเวลาจะตายในบางครั้งอาจได้เห็นความผ่องใสหรือสง่าราศีผุดผาดขึ้นมาทันทีในเวลาที่จวนจะขาดใจนั่นไม่ใช่กระแสของอนามัยคือไม่ใช่กระแสของร่างกายธรรมดาเป็นกระแสของกายทิพย์ที่เบ่งตัวออกเมื่อเวลาที่คนจะตายและกายทิพย์ได้พาวิญญาณออกไปจากร่างอันจะทิ้งให้เปื่อยเน่าอยู่ภายหลังข้าพเจ้าได้ยินพูดมากันมากถึงการที่คนจะตายมีความผุดผาดผ่องใสขึ้นทันทีเมื่อเวลาจะสิ้นใจเราเคยสงสัยกันว่าเป็นเพราะเหตุไรแต่ถ้าเราเห็นคำอธิบายในเรื่องกายทิพย์เบ่งตัวออกเช่นนี้แล้วก็ดูเหมือนจะตัดความสงสัยของเราไปได้ 3. เราเคยมีข้อสงสัยเรื่องรัศมีของพระพุทธเจ้าซึ่งเราสงสัยว่านายช่างประดิษฐ์ขึ้นเองเพื่อความงดงามนักปราชญ์บางท่านสันนิษฐานว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้มีอะไรแปลกกว่าภิกษุอื่นยกตัวอย่างเช่นมีคนบางคนเข้าไปในหมู่สงฆ์แล้วบอกไม่ได้ว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนพฤติการอันนี้เราจะลงความเห็นแน่นอนว่าพระพุทธเจ้าไม่มีรัศมีหรือว่ารัศมีเป็นของที่นายช่างประดิษฐ์ขึ้นอย่างเดียวหาได้ไม่กระแสที่มีอยู่ในตัวผู้ศักดิ์สิทธิ์มีอำนาจเช่นนั้นอยู่เขาคงไม่ต้องการแสดงให้ปรากฏพร่ำเพรื่อไปเรามีเรื่องอยู่มากมายที่ว่าพระพุทธเจ้าทรงเปล่งรัศมีข้อความนี้น่าจะเป็นความจริงโดยแท้ 4. ในเมืองเราเคยได้เห็นความอัศจรรย์ในเรื่องรัศมีของพระปฐมเจดีย์ซึ่งแต่ก่อนนี้เข้าใจว่าเป็นของหลอกกันเล่นแต่ครั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงเห็นด้วยพระองค์เองพร้อมทั้งคนอื่นๆอีกจำนวนมากมายแล้วก็ต้องเชื่อกันว่ารัศมีอันโชติช่วงณพระปฐมเจดีย์นั้นเป็นสิ่งที่พึงมีได้จริงและเมื่อพิจารณาถึงเรื่องกระแสที่กล่าวมาในบทนี้แล้วเราก็พอจะอธิบายได้ว่ารัศมีอันโชติช่วงเหล่านั้นคือกระแสของดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในองค์พระปฐมเจดีย์ข้าพเจ้าไม่กล่าวว่าดวงวิญญาณของพระพุทธเจ้าเพราะตามความคิดของเราเมื่อนิพพานแล้วดวงวิญญาณก็ดับไปแต่พระปฐมเจดีย์เป็นปูชนียสถานอันสำคัญอาจมีดวงวิญญาณอื่นๆเข้ามาพักพิงอาศัยหรือเยี่ยมกรายมาทำสักการะบูชานอกจากจะเป็นกระแสของวิญญาณโดยเฉพาะแล้วอาจจะเป็นกระแสของกายทิพย์ซึ่งพาดวงวิญญาณออกไปจากร่างใหญ่ๆไปนมัสการพระปฐมเจดีย์ก็เป็นได้การที่เราไม่ได้เห็นเสมอเราเห็นแต่นานๆครั้งหนึ่งนั้นก็อธิบายได้ว่าสุดแต่กระแสนั้นจะมากขึ้นในวันใดคือมีดวงวิญญาณมารวมกันมากมายในวันใดหรือเขาประสงค์ให้ปรากฏในวันใดรัศมีอันโชติช่วงของพระปฐมเจดีย์มีขึ้นในวันนั้น 5. ในข้อที่ว่ากระแสของเจตพูดหรือกายทิพย์มีลักษณะเป็นหมอกด้วยนั้นในบัดนี้มีข้อพิสูจน์อันแน่นอนแล้วคือมีผู้ที่ถ่ายรูปวิญญาณได้วงเล็บเปิด
ดูรูปถ่ายที่นักปราชญ์ทางวิญญาณศาสตร์ถ่ายรูปวิญญาณในขณะที่กายทิพย์ครองอยู่รูปถ่ายชนิดนี้มีอยู่หลายรูปในหนังสือเรื่องผีของหลวงสารานุประพันธ์วงเล็บปิดในรูปถ่ายเหล่านี้มีดวงหน้าของกายทิพย์ปรากฏในหมอกควันเสมอ 6. ข้อที่ว่ากระแสของปัญญามีอยู่ที่ศีรษะจนกระทั่งถึงไหล่นั้นก็มีมูลที่จะเห็นได้จากการเขียนรัศมีของผู้ที่มีปัญญาเช่นของผู้ตั้งศาสนาผู้เขียนย่อมจะทำรัศมีไว้ตรงศีรษะเสมอผู้แรกเริ่มทำดังนี้คงจะได้เขาหรือแลเห็นมาจากความจริงก่อน 7. ในเรื่องกระแสของปราณนั้นก็มีผู้ใช้ทำประโยชน์ได้แต่โบราณกาลมาจนถึงสมัยนี้การถ่ายกระแสของปราณจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งนั้นได้มากหลายเป็นลัทธิเวทมนต์หรือเสกเป่าในบัดนี้แต่หากเป็นโอกาสให้มนุษย์ทุจริตทำการหลอกลวงกันนั้นจนกลายเป็นของเลวทรามไปเท่านั้นเมื่อเราเข้าใจเรื่องกระแสนี้แล้วข้อความที่จะกล่าวต่อไปในบทหลังๆเรื่องลัทธิโยคีนั้นเราก็จะเข้าใจง่าย